สวัสดีค่ะท็อป10เบียนโลกใต้ทะเลลึกของมหาสมุทรมักซ่อนสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่พวกเราไม่รู้จักโดยมีหน้าตาประหลาดราวกับหลุดมาจากนอกโลกมีทั้งหนอนหน้าตาแปลกหรือปลามีเขี้ยวแหลมคมสุดสะพรึงจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้จริงๆไปดูกันเลยว่าใต้มหาสมุทรลึกแห่งนี้จะมีสิ่งมีชีวิตอะไรกันบ้างค่ะถ้าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของเราอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเลยค่ะอันดับ 10 เพลี้ยงทะเลในมหาสมุทรประกอบไปด้วยเพลี้ยงทะเลมากกว่า 2,800 สายพันธุ์ทั่วโลกโดยมีหนึ่งในนั้นเป็นสายพันธุ์ที่เป็นผู้ล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารและเป็นที่รู้จักน้อยที่สุดเนื่องจากพวกมันอาศัยอยู่ในน้ำลึกภายใต้หุบเขาของอ่าวมอนทาเรในแคลิฟอร์เนียที่ระดับความลึกประมาณ 1,000 เมตรสิ่งที่น่าสนใจของเพลี้ยงทะเลชนิดนี้ก็คือรูปร่างและวิธีการล่าเหยื่อของพวกมันโดยมีลักษณะเหมือนกับหมวกสีขาวขนาดใหญ่ที่คอยอ้าปากและจับปลาตัวเล็กๆทุกชนิดที่ผ่านไปมาเป็นอาหารซึ่งผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าแม้ว่าเจ้าป่าผู้โชคร้ายเหล่านั้นจะพยายามดิ้นมากแค่ไหนก็ตามไม่สามารถหนีรอดออกไปได้เลยหลังจากเพลี้ยงทะเลจับเหยื่อได้แล้วมันจะเริ่มบีบส่วนหัวของมันเพื่อเริ่มย่อยเหยื่อทีละน้อยจนหมดในการดำรงชีวิตพวกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นเนื่องจากลำตัวถูกยึดติดแน่นกับพื้นก้นมหาสมุทรและไม่มีส่วนอื่นๆที่เคลื่อนไหวได้นอกจากส่วนหัวของพวกมันเท่านั้นแม้ว่าหน้าตาจะแปลกไปสักหน่อยแต่พวกมันก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะอันดับ 9 แมงกระพรุนดอกไม้ไฟเจ้าปีศาจแห่งท้องทะเลลึกสีสวยเหมือนกับดอกไม้ไฟบนท้องฟ้าในเทศกาลต่างๆนี้มันถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่หายากมากแม้ว่าแมงกระพรุนทั่วไปจะอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกกว่า 1,000 เมตรก็ตามแต่กลับไม่ค่อยมีใครรู้จักและเคยพบเห็นแมงกระพรุนดอกไม้ไฟบ่อยเท่าไรนักตามเอกสารบันทึกแมงกระพรุนดอกไม้ไฟถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1909 เนื่องจากพวกมันเป็นสายพันธุ์ที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในส่วนลึกของมหาสมุทรจึงเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่จะศึกษาพวกมันจากที่อยู่ตามธรรมชาติแต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบันทำให้แมงกระพรุนน้ำลึกหลายสายพันธุ์ถูกค้นพบและนำขึ้นมาศึกษาแม้ว่าจะอยู่ลึกแค่ไหนก็ตามคุณอาจจะเห็นว่าพวกมันมีสีสันสวยงามแต่ที่จริงแล้วแมงกระพรุนดอกไม้ไฟมีลำตัวโปร่งแสงเหมือนกับแมงกระพรุนที่รู้จักกันโดยทั่วไปโดยสีสันของมันที่เราเห็นกันอยู่นี้เกิดจากการสะท้อนแสงที่ปล่อยออกมาจากเรือดำน้ำลึกเท่านั้นจะมีเรือของลุงบ้างมิน่าอันดับ 8 ปลาโรมันเฟดอสซอฟที่จริงแล้วปลาชนิดนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเลลึกหรือไม่เป็นที่รู้จักแต่อย่างใดแต่การตั้งชื่อของมันมีที่มาจากชื่อของคนที่อัปโหลดภาพถ่ายของสัตว์ทะเลรูปร่างแปลกตาใน Instagram ซึ่งเป็นชายชาวรัสเซียที่ชื่อว่าโรมันเฟดอสซอฟผู้ซึ่งชอบการตกปลาทั่วโลกเป็นชีวิตจิตใจเลยโรมันเป็นชาวประมงที่ทำงานอยู่บนเรืออ้วนลากทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศรัสเซียอยู่หลายปีโดยในการจับปลาแต่ละครั้งเขาจะพบกับสัตว์ทะเลหน้าตาแปลกๆเหมือนกับสัตว์ประหลาดนอกโลกซึ่งมีหลายชนิดยังไม่เป็นที่รู้จักในแวดวงวิชาการในปัจจุบันและได้ถูกถ่ายลงในบัญชี Instagram ของเขาเราเชื่อว่าหากคุณได้ลองเข้าไปดูรูปภาพสัตว์ทะเลหน้าตาพิลึกของเขาแล้วคงจะต้องร้องว้าวกันบ้างล่ะเนื่องจากเป็นเรื่องยากที่จะพบสัตว์ทะเลเหล่านี้ในอวนลากปลาทั่วไปแน่ๆเลยอันดับ 7 ปิงทะเลอีนิปเนียสเตอร์เอ็กซิเมียไม่น่าเชื่อว่าใต้ทะเลลึกจะมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาพิลึกสีแดงเหมือนกับก้อนเนื้อลอยได้ซึ่งหลายคนอาจเรียกว่าปีศาจไก่หัวขาดเนื่องจากลักษณะการเคลื่อนไหวของมันเหมือนกับการกระพือปีกของไก่ปีศาจไก่หัวขาดมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าปิงทะเลอีนิปเนียสเตอร์เอ็กซิเมียเป็นปิงทะเลชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในทะเลที่มีระดับความลึกระหว่าง 1,000 ถึง 2,000 เมตรโดยตัวเต็มวัยมีขนาดลำตัวไม่เกิน 25 เซนติเมตรถือว่ามีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นที่อาศัยอยู่ที่นั่นปิงทะเลชนิดนี้มีการดำรงชีวิตโดยการเคลื่อนไหวไปมาในความมืดของทะเลลึกเพื่อหาตะกอนในน้ำกินเป็นอาหารนอกจากนี้มันยังชอบอยู่เดี่ยวๆมากกว่าจะอยู่เป็นฝูงอีกด้วยจึงทำให้ปิงทะเลชนิดนี้ถือเป็นสัตว์หายากและทำให้พวกเราไม่รู้ว่าพวกมันมีตัวตนอยู่จริงนั่นเองอันดับ 6 ปีศาจสปาเกตตี้ลอยฟ้า คุณคงคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คงเป็นอวัยวะภายในของสัตว์ทะเลหรืออะไรทำนองนั้น
แต่ที่จริงแล้วสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างสุดสะพรึงชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้ในทะเลลึกอันมืดมิดซึ่งบางคนเรียกว่าปีศาจสปาเกตตี้ลอยฟ้าเนื่องจากลักษณะที่เป็นเส้นหนวดผิวไหวอยู่รอบตัวเหมือนกับเส้นสปาเกตตี้นั่นเองมันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าแบทีไฟซาโคนิเฟอราเป็นหนึ่งใน175สายพันธุ์ที่จัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตไซโฟโนฟอสอาศัยอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทรซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการรวมเซลล์เป็นร้อยเซลล์มาประกอบกันจนเป็นรูปร่างอย่างที่เห็นทำให้เจ้าปีศาจหนวดพริ้วตัวนี้ไม่ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ซึ่งก็ไม่น่าแปลกที่หลายคนจะไม่รู้ว่าพวกมันมีตัวตนอยู่จริงๆอันดับ 5 ปลาฉลามครุยฉลามหน้าตาน่าขนลุกชนิดนี้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่รู้จักกันน้อยที่สุดในโลกเป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ทะเลน้ำลึกที่น่ากลัวและน่าขนลุกที่สุดพวกมันมีความยาวของลำตัวถึง4 เมตรอาศัยอยู่ในทะเลลึกระหว่าง 1,000 ถึง 1,500 เมตรซึ่งเป็นส่วนที่ลึกที่สุดในโลกและดำรงชีวิตอยู่ด้วยการกินอาหารโปรดของมันก็คือสัตว์จำพวกหมึกที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกซึ่งหากเจ้าฉลามตัวนี้ได้โจมตีเหยื่อเข้าแล้วก็ถือว่าเหยื่อผู้โชคร้ายนั้นแทบไม่มีโอกาสรอดเลยเนื่องจากพวกมันว่ายน้ำเร็วมากและมีกรามที่ยืดหยุ่นสามารถจับเหยื่อได้ทุกชนิดด้วยฟันแหลมคมเหมือนเลื่อยซี่เล็กๆภายในปากของมันเนื่องจากฉลามครุยมีอัตราการสืบพันธุ์ต่ำจึงทำให้พวกมันเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และมีตัวอย่างสำหรับการศึกษาน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นการหารูปถ่ายหรือวิดีโอเกี่ยวกับพวกมันบนอินเทอร์เน็ตจึงไม่ใช่เรื่องง่ายและมีเอกสารบันทึกเกี่ยวกับพวกมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจึงทำให้หลายคนไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมันเลยด้วยซ้ำอันดับ 4 หมึกยักษ์โคลอสซันถือเป็นปีศาจยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลที่น่ากลัวไม่น้อยเนื่องจากขนาดและพละกำลังของมันที่เพียงพอจะทำให้เป็นฝันร้ายของนักเดินเรือทะเลได้อย่างไม่ต้องสงสัยตัวเต็มวัยมีขนาดลำตัวสูงสุดถึง15 เมตรผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าหมึกยักษ์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดเนื่องจากมีขนาดใหญ่และมีหนวดแข็งแรงมากหมึกยักษ์ชนิดนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นที่รู้จักและมีการจดบันทึกไว้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์โดยมีการรายงานอย่างเป็นทางการว่ามันถูกพบขึ้นครั้งแรกในปี 1925 และตั้งแต่นั้นมาก็มีเพียง 5 คนเท่านั้นที่ได้เห็นปีศาจตัวนี้จริงๆแต่ก็ยังมีข้อมูลว่าพวกมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจากบริเวณทางตอนเหนือของทวีปแอนตาร์กติกาไปยังทางตอนใต้ของประเทศนิวซีแลนด์ในระดับความลึกมากกว่า 1,500 เมตรโดยกินวาฬหัวทุยและหมึกขนาดเล็กต่างๆเป็นอาหารด้วยการปรากฏตัวของมันจำนวนน้อยครั้งในประวัติศาสตร์จึงทำให้พวกเราไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงเรื่องเล่าต่อกันมาเท่านั้นอันดับ 3 ปลาแบ็กสวอลโลปลาสีดำหน้าตาธรรมดาชนิดนี้มีความสามารถที่ปลาชนิดอื่นบนโลกนี้ไม่มีนั่นก็คือกระเพาะอาหารที่สามารถขยายได้มากกว่าลำตัวของมันถึง4 เท่าและสามารถย่อยซากของสัตว์ทะเลที่ใหญ่กว่าตัวมันเองได้อย่างน่ามหัศจรรย์เลยปลาแบ็กสวอลโลดำรงชีวิตอยู่ใต้ทะเลลึกถึง 1,000 เมตรซึ่งเป็นระดับที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิดปลาชนิดนี้ถือว่าได้เปรียบมากกว่าปลาชนิดอื่นๆในท้องทะเลเนื่องจากพวกมันสามารถเขมือบเหยื่อชิ้นโตที่มีขนาดมากกว่า1 เมตรได้และดำรงชีวิตอยู่ได้นานโดยไม่จำเป็นต้องหาอาหารไปเรื่อยๆสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับปลาชนิดนี้ก็คือพวกมันมีขนาดลำตัวยาวน้อยกว่า25 เซนติเมตรแต่เขมือบเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่ามันได้ถึง4 เท่าลองคิดดูสิว่าหลังจากการกินอิ่มแล้วท้องของมันจะดูโป่งเหมือนกับถุงใส่ของที่เราใส่กันเลยถ้านั่นไม่ใช่พลังวิเศษแล้วก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วล่ะค่ะอันดับ 2 หนอนทะเลยูลาจิสกาไจแกนทีในส่วนลึกของมหาสมุทรแอนตาร์กติกประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตหน้าตาพิลึกคล้ายกับแปรงทองเหลืองที่รู้จักกันในชื่อหนอนทะเลยักษ์แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเจ้าหนอนหน้าตาน่าขนลุกนี้มีอยู่บนโลกของเราจริงๆผู้เชี่ยวชาญรู้จักหนอนทะเลยักษ์สายพันธุ์นี้มาตั้งแต่ปี 1939 แต่เนื่องจากพวกมันอาศัยอยู่เฉพาะที่ก้นมหาสมุทรแอนตาร์กติกซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการค้นหามากที่สุดในโลกจึงทำให้การศึกษาเกี่ยวกับพวกมันตามธรรมชาติเป็นไปได้ยากและเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พวกมันไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่แม้กระทั่งชีวิตความเป็นอยู่การกินอาหารและการสืบพันธุ์เพียงแต่ทราบว่าตัวเต็มวัยของพวกมันมีขนาด20 เซนติเมตรมีขากรรไกรขนาดใหญ่การเคลื่อนไหวที่เชื่องช้ากว่าที่คิดและไม่มีพิษเหมือนกับสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆ
อันดับ 1 หนอนบ๊อบบิทเจ้าหนอนทะเลหน้าตาน่าขนลุกนี้เป็นหนอนยักษ์ที่คุณไม่คิดอยากจะเจอมันแม้ว่าคุณจะชอบสัตว์แปลกๆก็ตามเมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดลำตัวยาวถึง3 เมตรดำรงชีวิตด้วยการกินปลาและปลาหมึกทุกชนิดเป็นอาหารไม่ใช่มนุษย์อย่างที่คุณคิดแน่นอนสบายใจได้ค่ะฟันของพวกมันมีความแหลมคมและแข็งแรงทำให้เหยื่อไม่สามารถหลบหลีกจากปากราวกับเพชฌฆาตของมันได้สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับพวกมันก็คือพวกมันไม่มีสมองและดวงตาแต่มีหนวดจำนวน5 เส้นที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของสัตว์ทะเลทุกชนิดในน้ำได้จึงทำให้การล่าเหยื่อของพวกมันประสบความสำเร็จทุกครั้งข้อได้เปรียบของนอนทะเลเหล่านี้ก็คือพวกมันสามารถซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรอย่างเนียนๆและโผล่ออกมาเมื่อถึงเวลาอาหารนั่นจึงทำให้พวกมันรอดชีวิตจากผู้ล่ามาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์และเป็นที่รู้จักครั้งแรกในปี 1788 แต่ก็เป็นที่รู้จักของคนน้อยอยู่ดีถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตามแล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ